อนนี้ปลาจัดน้ำรู้ขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ ก็10-20%เลยค่ะราคา ขายยากไหมครับจัดราคาปลารู้ขึ้น ยากขึ้นค่ะยากขึ้น เพราะว่าราคาเปลี่ยนแปลงแพงขึ้นกำลังคนก็น้อยกำลังซื้อ ครับ ลดลง แต่หากว่าพายุจะหกลงคิดว่าปลาจะมากขึ้นราคาจะถูกลงไหมครับ ถูกลงค่ะ